สวัสดีครับ ถ้าใครติดตาม TikTok ตอนนี้เนี่ยคงจะได้เห็นวิดีโออันหนึ่งที่เป็นไวรัลออกมาจากทางอเมริกานะครับก็คือวิดีโอของคุณ Alexis Lawrence นั่นเอง ซึ่งคุณ Alexis Lawrence เนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค PNH นะฮะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย University of California Irvine นะครับด้วยอาการปวดหัวรุนแรงแล้วก็ตรวจพบว่าซีดจากตัวโรค PNHแล้วเขาก็ได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีอาการปวดตามร่างกายเยอะมากมีไข้ขึ้นนะครับแล้วก็มีผิวหนังที่มีเลือดออกนะครับจ้ำสีม่วงเต็มหน้าแล้วก็หน้าบวมนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีการฟ้องร้องทางโรงพยาบาลนะครับว่ามันเกิดจากวัคซีนนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าพยายามจะทำร้ายเขานะฮะไม่มีใครเข้าใจเขานะฮะเรื่องนี้มันเป็นมายังไงโรค PNH มันคืออะไรนะครับมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้างรวมทั้งไอตัวผื่นที่เขาเป็นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรวันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกว่าเคสเนี่ยเป็นเคสที่ถือว่าโชคร้ายมากนะครับที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะและอีกแง่มุมหนึ่งก็คือโรคนี้เนี่ยที่เขาเป็นตอนนี้ทั้งหมดที่เขาเกิดเหตุการณ์จนกระทั่งมีปัญหาหน้าบวมขึ้นมาเป็นผื่นทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกรณีที่เรียกว่าเกิดความโชคร้ายในคนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ประเด็นเรื่องของการต่อต้านวัคซีนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับถ้าคนไหนที่ไปดู Facebook ของพ่อของน้องเขาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับถ้าดูไปโพสต์ไม่นานมานี้เนี่ยก็แกเป็นฝั่ง Republican แบบเต็มตัวนะครับแล้วก็ไม่ใช่ Republican ปกติมีการด่าทอทาง Democrat ล้อเลียน Democrat เยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมทั้งทางครอบครัวเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าความเชื่อทางศาสนาโดยคุณอเล็กซิสเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าไม่สมควรจะต้องฉีดวัคซีนเข้าร่างกายดังนั้นวัคซีนที่เขาได้มาในทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่วัคซีนที่เขาได้มาตอนเด็กเท่านั้นหลังจากนั้นไม่เคยฉีดอีกเลยนะครับนั้น2เรื่องนี้น่าจะเป็นประเด็นมาทีหลังอย่างไรก็ตามวันนี้เราจะไม่พูดถึง2ประเด็นไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือการต่อต้านวัคซีนแต่อย่างใดแต่ผมจะวิเคราะห์ในทางด้านการแพทย์ว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมขอเล่าเรื่องก่อนว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณอเล็กซิสเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้มีการแจ้งไว้แต่น่าจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะฮะตอนปลายนี่แหละนะครับหรือ20กว่า30แถวนี้นะครับก็แต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่ฟลอริดาแล้วได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค PNH นะครับชื่อเต็มก็คือ paroxysmal nocturnal hemoglobinuria นะครับ paroxysmal ก็แปลว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว nocturnal แปลว่ากลางคืน hemoglobinuria คือปัสสาวะออกมามีฮีโมโกลบินปนนะครับฮีโมโกลบินก็ถ้าใครเรียนสายวิทยาศาสตร์มาเนี่ยมันก็คือสารอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่ในการจับออกซิเจนแล้วก็ออกไปปล่อยให้กับเนื้อเยื่อต่างๆของเรานะครับทำให้เลือดของเรามันมีสีแดงขึ้นก็ไอตัวฮีโมโกลบินนี่แหละนะครับแล้วสาเหตุที่มันอยู่ในปัสสาวะนี่ก็เพราะว่าในคนที่เป็นโรค PNH เนี่ยเม็ดเลือดแดงมันแตกนะฮะแล้วก็เลยมีตัวนี้รั่วออกมานะแต่เดี๋ยวเราอาจจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่า PNH เนี่ยมันเป็นยังไงมันคืออะไรกันแน่นะครับแต่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของคุณอเล็กซิสให้ฟังก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะครับก็น้องเขาเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น PNH ตอนเดือนมกราคมปีนี้แล้วเขาก็ย้ายจากฟลอริดามาแคลิฟอร์เนียปรากฏว่าเขามีอาการปวดหัว2 อาทิตย์เต็มเลยนะครับเขาก็คิดว่าต้องเป็น PNH กำเริบนี่แหละแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวนอนพักกินยามันคงจะหายปรากฏมันไม่หายแล้วก็เป็นหนักขึ้นก็เลยไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย UCI นะครับ University of California Irvine ปรากฏว่าตรวจเจอว่ามีภาวะซีดมากเลยนะครับคือค่าฮีโมโกลบินเนี่ยเหลืออยู่3เท่านั้นเองคนปกติฮีโมโกลบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12-14หรือบางคนสูงกว่านั้นนะครับก็เนี่ยลดลงมาเหลือ3นี่คือลดลงมาแบบมหาศาลนะ 4-5 เท่าของคนปกติเลยนะครับทางโรงพยาบาลก็ได้มีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับก็มาตรวจน้องเขาแล้วก็ให้เลือดนะฮะจนค่าฮีโมโกลบินขึ้นมาที่7แล้วแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคือหลังจากที่ให้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาต้องการเจาะไขกระดูกเพื่อที่จะตรวจดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รับการเจาะเพราะว่าตัวน้องเขายังไม่ยินยอมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาพูดถึงการรักษานะครับคุณอเล็กซิสก็บอกว่าเนี่ยหมอบอกเขาว่าถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีน3ตัวนี้นะจะทำให้การรักษาไม่ได้ผลนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันคืออะไรนะก็เลยทำการฉีดวัคซีนทั้งหมด3ตัวพร้อมกัน
ตัวแรกก็คือวัคซีนป้องกันไข้สมองอักเสบนะครับ meningococcal vaccine ตัวที่2คือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนะฮะคือวัคซีนตัวที่เรียกว่า pneumococcal vaccine ส่วนวัคซีนตัวที่3เนี่ยเป็นวัคซีนที่ผมรู้สึกแปลกใจที่เขาฉีดตัวนี้นะครับก็คือตัวTdap นะครับเตตานัสนะฮะเป็นวัคซีนบาดทะยักดิปธีเรียแล้วก็เพอร์ทัสซิสก็คือคอตีบบาดทะยักไอกลนั่นแหละนะครับ3ตัวนะฉีด3 อันพร้อมกันแล้วเขาบอกว่าหลังจากฉีดไปปุ๊บเนี่ยภายใน10 นาทีเขาก็มีอาการปวดทั้งร่างกายเลยนะฮะปวดแล้วก็หน้ามันก็เริ่มบวมนะฮะเริ่มมีผื่นขึ้นตามบริเวณหน้านะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผื่นพวกนี้มันกลายไปเป็นสีม่วงก็คือมีการเกิดเลือดออกที่อยู่ภายใต้นั้นตาก็เริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มมีอาการรู้สึกเหนื่อยมันผิวมันก็แสบนะฮะแล้วถ้าผ่านไปสักพักเนี่ยเราลองไปดูติดตามอาการเขาก็จะมีอาการปวดทั้งร่างกายเลยนะครับและไอ้ผื่นพวกนี้มีที่หน้าที่ตัวที่หลังนะครับที่เท้าด้วยนะครับเท่าที่เขาถ่ายให้ดูนะฮะแล้วอาการมันก็ไม่ดีขึ้นเขาก็กังวลว่ามันต้องเป็นเพราะวัคซีนแน่ๆแหละนะฮะแล้วจะมาบอกได้ยังไงว่าทำไมต้องฉีดวัคซีนมันถึงจะรักษาได้ผลนะครับเขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้คิดว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยพยายามจะทำร้ายเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็พอมีอาการแบบนี้เขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่เหลียวแลเลยไม่มีใครมาช่วยดูแลเขานะครับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สั่งวัคซีนตัวนี้3 ตัวพอฉีดให้เขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มี days off ก็คือมีวันหยุดของเขา2 วันแล้วก็ไม่ได้กลับมาดูอีกนะครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไอ้คนนี้ทำเรื่องไว้นะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของเขานะครับก็เลยจะฟ้องร้องทางโรงพยาบาลนะฮะนี่คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะย้ายโรงพยาบาลไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับผมขอเริ่มต้นด้วย PNH ก่อนมันคืออะไรนะครับ PNH อย่างที่เมื่อกี้เราบอกนะครับย่อมาจากคำว่า paroxysmal nocturnal hemoglobinuria คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันจะมีการกลายพันธุ์นะครับของยีนตัวหนึ่งชื่อว่า PIGA gene PIGA นะครับ phosphatidylinositol glycan anchor biosynthesis class A นะครับชื่อยาวมากแต่เราเรียกว่า PIGA แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซม X นะฮะโครโมโซม X ในผู้หญิงนี่แหละแล้วถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถสร้างโปรตีนบางตัวได้หรือสร้างแล้วมันผิดปกติโปรตีนเหล่านี้เนี่ยคือเป็นโปรตีนที่เรียกว่า GPI นะครับGlycosyl phosphatidylinositol protein นะไอตัวเนี้ยชื่อประหลาด GPI มันมีอยู่2 ตัวหลักๆนะครับตัวแรกก็คือ CD55 นะครับหรืออีกชื่อของมันก็คือ Decay Accelerating Factor ตัวที่2คือ CD59 Membrane Inhibitor of Reactive Lysis 2 ตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นโปรตีนบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงแล้วก็โปรตีนบนตัวเกล็ดเลือดกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับโปรตีนเหล่านี้มันมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ระบบภูมิต้านทานมาทำลายเซลล์ของร่างกายเรานะครับระบบภูมิต้านทานที่ว่าคือระบบที่เราเรียกว่า complement นะไอ้ตัวโปรตีน2 ตัวนี้เนี่ยนะครับโดยปกติถ้ามี complement มาปุ๊บแล้วไม่มีโปรตีน2 ตัวนี้อยู่นะมันจะเจาะรูเซลล์ของเราครับทำให้เซลล์ของเราแตกนะทีนี้ในโรค PNH เนี่ยมันไม่มีโปรตีน2 ตัวนี้ครับหรือมันมีน้อยนะทีนี้พอมันไม่มีเกิดอะไรขึ้นล่ะเซลล์เราก็แตกได้โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการต่างๆตามมามากมายเลยทีเดียวนะครับเม็ดเลือดแดงแตกก็เกิดภาวะซีดนะครับซีดมากๆเนี่ยเหมือนคุณอเล็กซิสก็อาจจะมีอาการปวดหัวแบบเมื่อกี้ได้นะครับฮีโมโกลบินที่รั่วออกมาจากเม็ดเลือดแดงเนี่ยถ้ามันเยอะนะครับมันจะมีปัญหาต่อไตได้นะครับมีปัญหาต่อไตดังนั้นเราจะเจอว่าคนที่เป็น PNH เนี่ยเกิดโรคไตวายเรื้อรังได้มากกว่าคนทั่วไปนะฮะตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยถ้ามันแตกเสร็จปุ๊บนะครับจริงๆต้องบอกมันแตกทั้งวันทั้งคืนนะสมัยก่อนเนี่ยมีอาจารย์จะชอบถามว่าทำไมมันถึงชื่อ PNH เพราะว่า PNH มาจาก paroxysmal nocturnal hemoglobinuria nocturnal แปลว่ากลางคืนแปลว่าถ้าฟังตามชื่อมันควรจะมีเม็ดเลือดแดงแตกเวลากลางคืนถูกไหมฮะแล้วเขาก็ถามนิสิตนักศึกษาว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะครับทำไมมันต้องแตกกลางคืนด้วยคำตอบตอนนั้นก็คือพบว่ากลางคืนเนี่ยเราหายใจน้อยกว่าปกตินะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดก็เลยเกิดเม็ดเลือดแดงแตกเยอะอย่างไรก็ตามนั่นคือคำตอบที่ไม่ถูกต้องแต่เป็นคำตอบที่คนสมัยก่อนชอบถามกันมากปัจจุบันเราทราบแล้วนะครับว่า
เม็ดเลือดแดงไม่ได้แตกแค่กลางคืนมันแตกทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะครับเพียงแต่กลางคืนเนี่ยเราไม่ได้ตื่นมาปัสสาวะครับมันก็เลยเกิดความเข้มข้นของปัสสาวะมากนะครับสีมันเลยเข้มกว่าปกตินะครับแต่ตอนกลางวันเนี่ยเราตื่นอยู่ทั้งวันเราปวดปัสสาวะปุ๊บเราก็ไปปวดไปปัสสาวะทันทีมันก็เลยยังไม่ทันเข้มข้นมากจนกระทั่งเราเห็นว่าปัสสาวะออกมาแล้วสีมันแดงๆนะครับนี่คือปัสสาวะสีออกมาเป็นแดงๆนะฮีโมโกลบินยูเรียฮีโมโกลบินคือไอ้ที่ออกมายูเรียคือปัสสาวะนะครับฮีโมโกลบินยูเรียคือปัสสาวะออกมาเป็นฮีโมโกลบินดังนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าใครจะตอบเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้แตกกลางคืนมันแตกทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะครับทีนี้พอเม็ดเลือดแดงมันแตกแล้วเมื่อกี้เราบอกมีปัญหาต่อไตละนะฮะบางคนมีตัวเหลืองด้วยเพราะว่าไอ้ฮีโมโกลบินตัวนี้เนี่ยถ้ามันออกมาเยอะๆปุ๊บนะครับมันโดนทำลายไม่ทันเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราตัวเหลืองได้เหมือนกันนะปกติมันจะต้องโดนเปลี่ยนรูปไปเป็นสารตัวหนึ่งชื่อว่าบิลิรูบินนะครับบิลิรูบินก็คือสารที่มันเกิดจากตับนี่แหละปลุกเปลี่ยนในตับนะฮะแล้วทำให้บางคนมีตัวเหลืองตาเหลืองขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดมันแตกมากๆแต่ส่วนใหญ่ไม่เหลืองแบบนิดเดียวถ้าเกิดจากเม็ดเลือดแดงมันแตกอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนที่เป็น PNH เป็นได้ก็คือโดยทั่วไปในร่างกายเนี่ยเวลาเรามีฮีโมโกลบินออกมาเนี่ยร่างกายจะมีระบบเคลียร์มันออกไปทิ้งนะครับเคลียร์มันออกไปทิ้งส่วนหนึ่งเนี่ยจะใช้ระบบไนตริกออกไซด์แต่ทีนี้ระบบไนตริกออกไซด์เนี่ยถ้ามันถูกใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยใช้ไม่เพียงพอแล้วมันเม็ดเลือดแดงแตกเยอะมันทำงานไม่ได้นะครับก็จะเกิดอาการเส้นเลือดหดเกร็งพวกนี้ก็จะมีอาการปวดท้องได้นะ PNH บางคนปวดท้องปวดตามกล้ามเนื้อได้นะครับเพราะว่าไอ้เส้นเลือดมันหดตัวจากการขาดไนตริกออกไซด์นั่นเองนะแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เรากลัวกันมากเท่าไหร่หรอกครับเป็นเลือดแดงแตกมันก็ซีดใช่ไหมแล้วก็บางคนมีอาการปวดขึ้นมาแต่ไอ้ที่เรากลัวเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งมากกว่านะครับคืออะไรรู้ไหมข้อแรกนะคนที่เป็น PNH เนี่ยจะเกิดริ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่เกล็ดเลือดด้วยและอันที่สองก็คือไขกระดูกอาจจะทำงานผิดปกติได้นะครับอาจจะทำงานไม่ได้เลยก็ได้ในอนาคตดังนั้นนี่คือเป็นภาวะที่เราน่ากลัวที่สุดนะครับคือภาวะที่ไขกระดูกมันฝ่อต่างๆนะครับมีหลายโรคเช่นอะพลาสติกอะนีเมียไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดขาวไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ถ้าเป็นรุนแรงนะครับกลายไปเป็นโรคประหลาดที่เรียกว่า myelodysplastic syndrome นะครับคือไขกระดูกมันเริ่มสร้างเซลล์ผิดปกติออกมาละและสุดท้ายบางทีกลายไปเป็นโรคลิวคีเมียเลยนะครับอันนี้คืออันตรายสุดกลายไปเป็นมะเร็งเม็ดเลือดเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังคนไข้เหล่านี้นะครับแล้วก็บางทีเราเจาะไขกระดูกเนี่ยเพื่อตรวจว่ามีไอ้ภาวะพวกนี้หรือยังเพราะมันต้องรีบรักษาอย่างของคุณอเล็กซิสเนี่ยถ้าซีดเหลือแค่3เนี่ยมันซีดมากนะแปลว่าต้องรีบรักษาเพราะไม่ฉะนั้นจะแย่ได้นะครับอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นแทรกซ้อนแล้วจำเป็นจะต้องดูด้วยว่าไขกระดูกของเขามันมีปัญหาแล้วหรือยังนะครับนี่เล่ามาตั้งนานไอ้ PNH เนี่ยเจอบ่อยแค่ไหนต้องบอกว่ามันแทบจะเจอประมาณ1ในล้านนะครับบางรายงานก็บอกว่าประมาณสัก5-6 คนในล้านคนจะเจอสักคนหนึ่งนะในล้านคนจะเจอสัก5-6 คนโดยประมาณนะครับแล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยพอๆกันนะฮะอายุที่เจอเนี่ยประมาณสัก30 ปีถึงจะเจอนะครับโดยทั่วไปวินิจฉัยในช่วงนี้นะแล้วเวลาถ้าเป็นภาวะแบบนี้คือตื่นมาตอนเช้าปัสสาวะมันแดงๆถ้ามันมีอะไรไปกระตุ้นก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่กระตุ้นคอมพลีเมนต์ของเราได้เช่นการเจ็บป่วยต่างๆนะครับเป็นหวัดนะฮะหรือปอดอักเสบหลอดลมอักเสบพวกนี้กระตุ้นทำให้เกิดการทำงานของคอมพลีเมนต์มากขึ้นในคนพวกนี้เม็ดเลือดแดงก็จะแตกมากขึ้นได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เครียดมากนะครับมีประจำเดือนบางทีก็คอมพลีเมนต์ออกมามันก็เม็ดเลือดแดงแตกง่ายผู้หญิงนี่ก็จะมีโอกาสซีดได้มากกว่าปกติอยู่แล้วเพราะว่านอกเหนือจากเป็น PNH เม็ดเลือดแดงแตกแล้วเขายังมีประจำเดือนอีกต่างหากนะครับคราวนี้ก็ซีดใหญ่เลยนะขาดธาตุเหล็กด้วยแย่ไปเลยนะฮะทีนี้ถ้าไปหาหมอแล้วเขาจะตรวจอะไรกันบ้างนะครับก็แน่นอนนะฮะก็อาจจะมีการตรวจเลือดทั่วไปตรวจดูว่ามีการแตกของเม็ดเลือดแดงไหมนะครับเพราะว่าเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยมันมีหลายสาเหตุก็ต้องหาสาเหตุหนึ่งในนั้นก็เป็น PNH นะครับถ้าเจอว่ามีการแตกจาก PNH เขาก็ต้องตรวจต่อว่ามันใช่ PNH จริงหรือเปล่านะครับโดยการตรวจหา CD55 และ CD59 อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกถ้าตรวจแล้วมันไม่มีเลยนี่ก็เฮ้ยเป็นแง่เลยนะครับถ้ามันมีน้อยลงก็เป็นแน่ๆแต่มันอาจจะความรุนแรงไม่มากถ้าคนที่ไม่มีเลยถูกไหมฮะแล้วก็จะต้องตรวจไขกระดูกในกรณีที่สงสัยว่ามีภาวะแทรกซ้อนอย่างกรณีของคุณอเล็กซิสลอเรนซ์นี้นะฮะทีนี้แล้วมันรักษายังไงตรงนี้สำคัญละรักษาให้หายขาดได้ครับด้วยวิธีปลูกถ่ายไขกระดูกเท่านั้นนะฮะ
ด้วยวิธีปลูกถ่ายไขกระดูกนะอันนี้คือ stem cell transplant ที่ไขกระดูกถึงจะทำให้หายได้ต้องไปเอาไขกระดูกคนอื่นมานะแต่วิธีของคุณอเล็กซิสที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะไม่ใช่กรณีนี้เขาน่าจะหมายถึงการใช้ยาตัวหนึ่งในเมื่อผลของมันเนี่ยที่เกิด PNH เพราะว่าร่างกายเรามี complement ไปทำลายเซลล์ของเราดังนั้นถ้าเราหยุดยั้ง complement ล่ะมันก็จะมียาอยู่ 2 ตัวนะครับตัวหนึ่งชื่อ eculizumab นะครับ eculizumab อีกตัวหนึ่งคือ ravulizumab นะครับ2ตัวนี้เนี่ยมันไปยับยั้ง complement ของเรา complement เนี่ยก็มันมี9ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับแล้วมันจะมี complement ตัวเจ๋งๆเนี่ยคือตัวที่5นะครับ5 ถึง 9นะมันก็จะไปเจาะรูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น membrane attack complex มารวมหัวกันเจาะรูเข้าไปเลยในเซลล์นะฮะทีนี้ถ้าเราไปยับยั้ง complement ตัวที่5ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเจาะรูเซลล์ได้เซลล์ก็จะไม่แตกนะครับยา2ตัวที่ว่าไปเนี่ยมันก็จะไปจัดการไม่ให้ complement ตัวที่5ทำงานได้นะครับนี่คือกลไกการทำงานของยาแต่ปัญหามีครับปัญหาคืออะไรปัญหาคือไอ้ complement เนี่ยมันมีข้อดีในการป้องกันการติดเชื้อบางอย่างนะครับโดยเฉพาะเชื้อกลุ่มที่มีแคปซูลหุ้มนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน3อย่างตัวแรกคือ Neisseria meningitis ที่ทำให้เกิดสมองตัวเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือไข้การหลังแอนนะครับตัวที่2 Streptococcus pneumoniae ตัวนี้ที่ทำให้เราเกิดปอดอักเสบหรือบางครั้งติดเชื้อในกระแสเลือดที่บางทีเราได้ยินว่าวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนะpneumococcal vaccine นะ Prevnar Pneumovax ก็ไอ้นี่เนี่ยแหละครับนะแล้วก็ตัวที่3คือ Haemophilus influenzae นะครับ3ตัวนี้เนี่ยมันมีแคปซูลแล้วเราต้องฉีดวัคซีนป้องกัน3ตัวเมื่อกี้ผมถึงบอกว่าผมแปลกใจทำไมถึงไม่ฉีดตัวที่3เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราฉีดวัคซีนป้องกันสมองอักเสบใช่ไหมเพราะว่าคือวัคซีนป้องกันตัวเยื่อหุ้มสมองอักเสบ Neisseria meningitis เราฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ Pneumococcal vaccine และตัวที่3ที่เขาฉีดบาดทะยักคอตีบไอกลแล้วทำไมเขาไม่ฉีดH. influenzae วัคซีนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับเพราะว่าปกติเวลาเราฉีดเพื่อโรคพวกนี้ต้องฉีดไอ้3ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดปุ๊บเนี่ยแล้วเราฉีดไอยา2ตัวเมื่อกี้ไปแล้วนะมันจะทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อพวกนั้นแล้วถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับมันน่ากลัวขนาดนั้นแต่โดยทั่วไปเราฉีดวัคซีนเข้าไปปุ๊บวัคซีนทำงานเลยทันทีไหมไม่มันต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยเราจะมียาให้กินก่อนเพื่อป้องกันการติดเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบยาที่ว่าก็คือเพนิซิลินนะครับเพนิซิลินบางทีถ้ากินตัวนี้ไม่ได้ก็มีอะม็อกซิซิลินถ้านี้ไม่ได้อีกก็จะมีซิโปรฟลอกซาซินถ้าตัวนั้นไม่ได้อีกก็มีไรแฟมพิซินมีหลายตัวมากมายที่สามารถทำให้เลือกได้แต่ยากินพวกนี้กินไปตลอดมันก็ไม่ได้มันก็เกิดการดื้อยาของเชื้ออื่นๆขึ้นมาอีกนั่นแหละดังนั้นเราจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเข้าไปพอร่างกายสร้างภูมิขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็หยุดยาพวกนั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องฉีดวัคซีนพวกนี้ก่อนที่เราจะให้ยาพวกนั้นเข้าไปนะครับเพราะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบขึ้นมาเนี่ยบางทีมันถึงตายได้นะบางคนไม่ตายรอดมาก็ไม่ปกติอีกเลยเพราะว่าระบบประสาทของเขาจะโดนทำลายไปจากไอ้เชื้อพวกนี้นี่แหละและเชื้อพวกนี้ติดง่ายมากนะครับติดง่ายมากนะอยู่ใกล้ๆกันอยู่บ้านเดียวกันก็ติดกันได้เลยนะฮะหรือถ้าไปโรงเรียนไปอยู่แคมป์อะไรพวกนี้ติดเลยนะครับนั้นจึงจำเป็นจะต้องป้องกันไอ้เชื้อพวกนี้ทั้งหมดไว้ก่อนนะฮะนี่คือสาเหตุหลักๆว่าทำไมต้องฉีดไอ้วัคซีน3ตัวที่ว่าไปนะครับแต่ของเขาตัวที่3คือคอตีบบัดทะยักไอกลอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าฉีดเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ฉีดเพื่อป้องกันโรคนี้แน่นอนไม่ได้ฉีดเพราะว่าจะต้องให้ยาพวกนี้แน่นอนนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ฉีดมาก่อนเลยใน10 ปีไม่เคยฉีดเลยก็เลยจะฉีดป้องกันซะนะก็เป็นแบบนั้นนะทีนี้เราลองมาดูประเด็นอื่นกันบ้างในกรณีของคุณอเล็กซิสนะครับมีพูดนี้ก่อนยาเมื่อกี้มี2ตัวมันต่างกันยังไงนะครับเอ็กคูลิซิแมปเนี่ยมันจะต้องให้บ่อยในช่วงแรกจะต้องให้ทุกอาทิตย์ไปประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็จะให้ทุก2 อาทิตย์ไปตลอดชีวิตหยุดไม่ได้หยุดแล้วก็มีปัญหาแล้วมันแพงมากเลยแพงมากเป็นล้านรวมๆแล้วทั้งชีวิตนะครับหลายล้านนะครับตัวที่2ราวูลิซูแมปตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ต้องให้บ่อยนะครับในช่วงแรกอาจจะต้องให้บ่อยแต่หลังจากนั้นจะให้ทุกๆประมาณ2 เดือน2 อาทิตย์กับ2 เดือนมันห่างกันเยอะนะอย่างนั้นเราก็ต้องเอาตูดหลังแล้วมันจะได้สบายมากขึ้นไม่ต้องมาให้บ่อยนะครับพวกนี้ถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยร่างกายมีปัญหาทันทีนะครับเราก็จะให้หยุดทันทีเลยไม่ได้นะฮะนี่แหละ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งละคือเขาฉีดวัคซีน3ตัวนี้เข้าไปแล้วอยู่ๆทำไมผื่นขึ้นทั้งหน้าเลยผื่นเป็นผื่นแบบมีเลือดออกด้วยใต้ผื่นมันม่วงๆนะครับเราเรียก ecchymosis นะครับแล้วก็ตาก็จะบวมนะปวดตามร่างกายเลยข้างหลังนะเราจะเห็นมีผื่นบางอันเนี่ยลักษณะกลมๆนะครับกลมสีม่วงแล้วตรงกลางเป็นขาวๆนะพวกเนี้ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นทันทีประมาณ10นาทีหลังจากที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นมันเป็นเยอะขึ้นให้ผมสงสัยนะผมสงสัยว่าเนี่ยคืออาการเส้นเลือดอักเสบหรือที่เราเรียกว่า vasculitis นะครับเราเจอได้ว่าวัคซีนบางครั้งเนี่ยมันไปกระตุ้นให้เกิด vasculitis คือไอตัวเส้นเลือดอักเสบตัวนี้ได้นะครับนี่ที่พูดเนี่ยคือบอกว่ามันเจอได้น้อยมากนะคนเนี้ยก็ต้องโชคร้ายจริงๆถึงจะเป็นมันไม่ได้เกิดจากการเอาวัคซีน3ตัวมาฉีดพร้อมกันนะครับอย่างที่ในข่าวเขาพยายามจะบอกว่าเป็นแบบนั้นแต่ผมเข้าใจได้เพราะว่าคนทุกคนที่ไม่มีความเข้าใจทางด้านนี้แล้วก็หมออธิบายไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับก็จะมีความสงสัยแล้วก็กังวลคิดว่าไอเนี้ยต้องเป็นจากวัคซีนเอามารวมกัน3ตัวแน่ๆเลยมันถึงมีปัญหาและอาจจะเฮ้ยวัคซีนเยอะไปหรือเปล่าถึงต้องเป็นแบบนี้แต่เปล่าครับโดยทั่วไปใน PNH ที่เราจะรักษากันเนี่ยเราก็จะให้แบบนี้นะฮะและส่วนใหญ่จะรีบให้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมของคุณอเล็กซิสเนี่ยมาด้วยฮีโมโกลบินเท่ากับ3นะครับซึ่งถือว่าน้อยกว่าคนปกติถึง5เท่านะแปลว่าอะไรมันต้องรีบรักษาแล้วครับคุณจะปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกเยอะแยะถ้าคุณไม่รีบรักษาเนี่ยแย่แต่ก่อนจะรักษาคุณต้องป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อเสียก่อนถ้าคุณไม่ป้องกันแล้วเขาไปติดเชื้อมาคราวนี้ก็เป็นไงอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีทั้ง2โรคปนกันทั้ง PNH นะครับแล้วก็โรคติดเชื้อแล้ว PNH ก็เกิดมากขึ้นในเวลาที่เป็นไงติดเชื้อถูกไหมครับแล้วแถมมีภาวะอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาเต็มไปหมดเลยอันนี้มันเลยทำให้ยิ่งแย่เข้าไปอย่างนั้นเราต้องรีบจัดการในการรักษานะครับงั้นวันนี้ผมหวังว่าผมคงจะมาเคลียร์ประเด็นแล้วก็อธิบายให้ฟังในมุมมองทางด้านการแพทย์ว่าไอสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็เหตุผลอะไรถึงต้องฉีดวัคซีนพวกนั้นนะครับโรค PNH คืออะไรนะครับไงก็ต้องขอให้เขาเนี่ยดีขึ้นไวๆนะครับแล้วเรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะเน้นย้ำจากกรณีศึกษาครั้งนี้ก็คือหลายครั้งนะปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าการสื่อสารระหว่างแพทย์กับคนไข้เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับเราไม่ได้อธิบายให้เขาฟังแบบชัดเจนทั้งหมดนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องอธิบายชัดเจนโดยเฉพาะเคสไหนก็แล้วแต่ที่ดูท่าทางจะมีปัญหาตั้งแต่แรกผมเชื่อเลยนะครับว่าบางเคสที่แบบมีปัญหาเรื่องต่อต้านวัคซีนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะแล้วก็เป็นซูเปอร์คอนเซอร์เวทีฟแบบถ้าที่อเมริกาต้องบอกว่าเป็น red state นะครับ blue state ถ้าแบบ red จัดเลยนะหัวแดงจัดเลยทาง Republican จ๋าเลยเนี่ยบางทีเราต้องอธิบายให้เขามั่นใจสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเขาเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดนะครับจะวุ่นวายไปหมดนะแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่เขาทำมาที่หมอเขาทำมาเนี่ยเท่าที่ผมฟังดูนะมันถูกต้องทำตามหลักการแพทย์ที่เราควรจะทำกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดแต่อย่างใดแต่อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักที่ทำให้เป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่กังวลว่าไอ้ฉีดวัคซีนพวกนี้3ตัวจะเป็นอะไรไหมหรือจะเป็นฉีดตัวนั้นจะเป็นมากน้อยแค่ไหนบอกเลยครับโอกาสยากมากที่จะเกิด vasculitis แบบนี้นะครับไม่มีทางสามารถที่จะบอกได้ว่าใครจะเกิดแล้วมันป้องกันก่อนหน้าก็ไม่ได้ทำเทสอะไรก็ไม่ได้ทดสอบอะไรก็ไม่ได้ไม่มีทางรู้จนกว่าคุณจะฉีดไปแล้วนะครับถ้าถามผมคิดว่ากรณีนี้เป็นกรณีพิเศษมากที่มันเกิดขึ้นได้นะครับเราไม่มีทางรู้ก่อนเลยนะต่อให้คุณเป็นใครเนี่ยคุณแข็งแรงมาจากไหนคุณก็เกิดภาวะนี้ได้ตัว PNH เองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีปฏิกิริยาแบบนี้จากต่อวัคซีนนะฮะดังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวโรคที่เป็นนะฮะโอเคผมก็ต้องขออวยพรให้เขาหายจากโรคนี้ไวๆนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นแพทย์ใช้ทุนจบใหม่ก็เวลาคุยกับคนไข้เนี่ยอธิบายให้เขาเข้าใจนิดนึงยอมเสียเวลานิดนึงนะครับไม่ฉะนั้นก็อาจจะมาเจอกรณีที่ต้องฟ้องร้องเพราะว่าถึงแม้ว่าต่อให้เราจะชนะนะครับมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งกำลังใจเสียทุกอย่างเลยดังนั้นเรายอมเสียเวลาตอนแรกอธิบายให้เขาเข้าใจตั้งแต่แรกมันจะดีต่อทุกฝ่ายแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ